เราจะสั่งเครื่องดื่มด้านนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งด้านในให้ประมาณ 3-4 ที่นะฮะแล้วก็มีด้านนอกตรงนี้จะมีเป็นชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับน่ารักมาก